This is the Standard Podcast. Eye-opening for your ears. The Secret Sauce สวัสดีครับผมเคนนักครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce Podcast What's your secret คุณผู้ฟังทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่าคำว่า Agile หัวใจที่แท้จริงของมันคืออะไรแล้วการวัดผลล่ะครับถ้าเราจะ measurement คำว่า agility ที่เกิดขึ้นในองค์กรนี้เราควรจะทำอย่างไรวันนี้ผมมี case study หนึ่งครับภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าเป็นบริษัทยายักษ์ใหญ่ที่สุดบริษัทหนึ่งของโลกผมสงสัยมานานแล้วครับว่าบริษัทยาที่มันต้องมี safety มีเรื่อง risk management มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ต้องคิดถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยรวมทั้งมันมีระบบของเรียกว่าการจัดการเชิงโรงพยาบาลเนี่ยนะครับที่ต้องบอกว่ามันต้องใช้ความเป็นขั้นเป็นตอนค่อนข้างเยอะเนี่ยมันจะทำ Agile ได้ยังไงการทำ R&D ยานี่ทำเป็น10 ปีนะครับทำยังไงถึงจะ Agile วันนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณฟาริด บิดโกลีนะครับท่านเป็น General Manager แห่งประเทศไทยเมียนมากัมพูชาแล้วก็ลาวของบริษัทที่ชื่อว่า Roche ครับ Roche เนี่ยเป็นบริษัทที่เก่าแก่มากนะครับบริษัทยาบริษัทที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกมีสาขาในกว่า100ประเทศพนักงานประมาณ 94,000 คนรายได้ในประมาณ2 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีอายุ125 ปีแล้วครับอยู่ในประเทศไทยปีที่50แล้วเป็นบริษัทที่ค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วก็มีชื่อเสียงมากในระดับโลกนะครับถามว่าโรชเขาเด่นเรื่องอะไรเนี่ยถ้าใครอยู่ในวงการยาก็จะรู้ครับว่าเขาเป็นผู้นำนะฮะในด้านเรื่องของpersonalized healthcare โดยเฉพาะเรื่องมะเร็ง cancer นะครับหรือว่าจะเป็นพวก rare disease ต่างๆเนี่ยคือเขาเน้นโรคที่เป็นโรคเฉพาะทางค่อนข้างมากทีเดียวนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็มีการ diversify ธุรกิจนะครับนอกจากในเรื่องของยาแล้วก็ทำเรื่องของที่เรียกว่าการวินิจฉัยโรคด้วยก็เป็นผู้นำในด้านนี้ด้วยปัจจุบันนี้เขาทำ2ธุรกิจหลักๆนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าพอร์ตโฟลิโอเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับวันนี้คือมะเร็งแต่ในอนาคตนะฮะถ้าไปถามพนักงานของเขาเนี่ยเขาก็จะตอบว่า neuroscience companyหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า rare disease company rare disease ก็คือโรคที่มันหายากๆหน่อยซึ่งในบางครั้งนะครับเรื่องของประกันสังคมหรือว่าประกันอื่นๆอาจจะไม่ได้ครอบคลุมนักเป็นโรคที่หายากนิดนึงเขาก็สนใจในด้านนี้นะครับสิ่งที่เราพูดคุยกันแล้วผมว่าแม้ว่าท่านจะไม่ได้อยู่ในธุรกิจยาแต่จะมีประโยชน์มากๆก็คือคำว่า Agile เพราะผมโฟกัสด้านนี้เลยรวมทั้งผมอยากให้คุณฟาริดนะครับเขาเหมือนกับฉายภาพเรื่องของอนาคตของตัวhealthcare industry ด้วยซึ่งมันเป็นธุรกิจที่หอมหวานนะครับตอนนี้ขาขึ้นอย่างเดียวเลยน่าสนใจมากว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวค่อยลองไปพูดคุยกันนะครับอันแรกครับถามว่าทำไมคำว่า Agile จึงสำคัญในมุมมองของบริษัทยาคุณฟอริสก็บอกงี้เขาบอกว่าเขาเป็นบริษัทยาแห่งแรกของโลกนะครับที่ทำเรื่อง Agile เขาบอก Agile สำหรับเขาเนี่ยคือการบริหารจัดการความซับซ้อนหรือ managing complexities โมเดลการดำเนินงานที่แตกต่างกันในแต่ละฝ่ายในการทำให้ลูกค้านั้นเป็นศูนย์กลางแล้วก็พวกการตัดสินใจกระบวนการคิดต่างๆเนี่ยต้องเอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางผมว่าเป็นนิยามที่น่าสนใจนะปกติเราจะพูดว่ามันคือความว่องไวเนาะการปรับตัวได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าเขาอธิบายถึงว่ามันคือการบริหารจัดการความซับซ้อนเพราะโลกกำลังจะซับซ้อนมากขึ้นและตัวธุรกิจก็ซับซ้อนมากขึ้นเดี๋ยวผมจะเล่าต่อว่าธุรกิจของเขาทำไมมันถึงซับซ้อนนะครับทีนี้ต่อมาเขาเล่าว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดจากการทำ Agile ครับก็คือเรื่องของ culture และ mindset ก็จะต้องมีเรื่องของ customer centricity fast และก็ co-create 3 คำนั้นครับเป็น3 คำสำคัญนะครับแล้วก็เราจะต้องสร้าง Agile ทีมขึ้นมาแล้วก็อาจจะทำให้คนที่อาจจะไม่เคยคุ้นเคยกับเรื่อง Agile เนี่ยเขาได้ลองปรับ mindset ปรับความรู้ของเขาว่าหลังจากนี้นะมันโอเคนะครับ to try and fail คือ mindset แบบไม่ต้องเป๊ะมากแต่หลายครั้งเนี่ยจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะล้มเหลวได้โดยไม่ต้องคิดถึงความ perfect นะฮะอันนี้เป็นในมุมมองความหมายของเขานะครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของคุณฟาริดกันครับSo my name is Farid Bitgoli. I'm the General Manager for Roche here in Thailand. I'm also responsible for Myanmar, Cambodia and Laos, so responsible for 4 markets as the world leaders in personalised healthcare, understanding how diagnostics, specifically in areas of oncology and genomics, can really inform treatment decisions on a personalised level for cancer patients, which therefore means that patients have greater outcomes, because you've personalised the treatment. In terms of what does Agile mean for me, I think
people will look at Agile and think it's a way of managing complexity. So different operational models within your business in terms of how to really reiterate, how to be more customer-centric in your decision-making, in your thought process, which really makes me believe that whilst there are processes and you can have Scrum Masters, Agile coaches, you'll have daily stand-ups, the routine and how you operate changes drastically. But the biggest change is in the culture. And that for me is really when people say, what is it like to be agile? I first think about the culture of my organization and the mindset of the people that work here in Roche. And we really have to have a mindset of customer centricity in the fact that we want to make sure that everything we do is in service of our customers and our patients and that we do it very fast. And therefore, we need to often co-create and involve them in decision-making. We have to really make sure that we form and change our structure to form agile teams that come together and swarm around different ideas to develop different solutions and take them to the customers or to our patients as soon as possible. And that's a total different mindset because, today you might have a specific role and a specific specialty in a company and you might get faced with a challenge. You might get asked to try and solve for something where you have no experience, no knowledge. And therefore, you need a different mindset. You need the mindset of it's okay to try and fail, or it's okay not to know all of the information and all the details. And sometimes that can be very uncomfortable. ต่อมาผมก็ถามคำถามสำคัญนี่แหละครับว่าทำไมมันจึงเหมาะกับอุตสาหกรรมยานะครับคุณฟริดตอบดีนะผมคิดว่าเป็นคำตอบที่ทำให้เราไม่ใช่แค่มองเห็นภาพอุตสาหกรรมยาอย่างเดียวแต่เรามองเห็นถึงความจำเป็นที่แท้จริงหรือ why ที่แท้จริงของคำว่า Agile เขาบอก Agile สำคัญสำหรับทุกอุตสาหกรรมหรือหลายอุตสาหกรรมเลยที่มีความซับซ้อนและมีความไม่แน่นอนและต้องการโฟกัสไปที่ลูกค้าเขายกตัวอย่าง Roche ครับเขาบอกว่าหากย้อนกลับไป2ปีที่แล้วเนี่ย 70% นะครับของ stream of revenue หรือรายได้ทั้งหมดเนี่ยมาจากสินค้า SKU 7 ตัวภายในปีหน้าครับ 70% ของรายได้ทั้งหมดจะมาจากสินค้า17ตัวจาก7ตัวเป็น17ตัวมันเกิดอะไรขึ้นครับมัน more complexity ครับมันมีความซับซ้อนเราจะเริ่มทำธุรกิจกับ rare disease นะครับแล้วก็ neuroscience คือเหมือนว่าเขาจะทำธุรกิจที่มันซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆลองคิดภาพครับว่าธุรกิจของคุณเป็นอย่างนั้นไหมผมเชื่อว่าเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าจากสิ่งใหม่ๆนะครับที่พวกเขาวางแผนไว้การทำแบบเดิมไม่ประสบความสำเร็จแน่ๆเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องช่วยพนักงานให้เติบโตก้าวออกจากบทบาทที่ทำแต่เรื่องเฉพาะทางให้รู้กว้างมากขึ้นในมุมมองของคุณฟาริดครับเขาบอกว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันสำคัญแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องแลกกับการทำAgileเขายังลงทุนอยู่ในพวก clinical trials นะครับ200 ล้านต่อปีตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าAgileเนี่ยมาช่วยเรื่องความปลอดภัยด้วยนะฮะเขาบอกช่วงโควิดเนี่ยคุณหมอไม่สามารถเรียกผู้ป่วยมารับยาได้เหมือนกับไม่สามารถทำรีเสิร์ชได้เขาก็ไม่สามารถจะเก็บข้อมูลได้นะครับว่าคนผู้ป่วยนี้เป็นยังไงสิ่งที่เขาทำก็คือทำAgileครับคือทำ clinical trials เหล่านี้เปลี่ยนเป็น virtual ซึ่งทำให้สามารถพูดคุยกับผู้ป่วยได้ภายในไม่กี่สัปดาห์เพราะฉะนั้นในมุมมองคุณฟาริดเนี่ยAgileไม่ได้ลดความปลอดภัยลงแต่กลับเพิ่ม customer-centric ด้วยลองไปฟังเสียงกันก่อนนะครับ I think it's important for any industry where you have a level of complexity and a level of uncertainty within your business or in the environment that you're operating in. And I think it's really essential if you feel that your business, your clients, your customers, you need to serve them. You want to be really, truly customer focused. So I give you an example of why Roche went agile. So if we were to look maybe 2 years ago, 70% of our entire revenue was coming from 7 products. Now, by 2022, by next year, 70% of revenue will come from 17 products. 17, from 7 to 17. Yeah. So our complexity changed dramatically. And then in terms of new disease areas we're operating in, we will be operating in rare diseases, in ophthalmology, and in neuroscience. 3 years ago, we were not in those areas. So we saw that there was this huge level of complexity coming towards us, and we were really wondering how we're going to manage that as best as possible. And we thought that our traditional way of working
would not meet those needs because as many big industries or big corporations where you have 94,000 employees, where you've traditionally been successful, we took a look and said, if we want to continue being successful, we can't continue the way we're doing. We can't just build bigger organizations, more teams, do more of the same. It's not impactful. So that's why we moved to Agile, to say, how can we have greater resource flexibility in our organization? How can we help people who are employed by Roche have different opportunities to grow? So stepping out of a specialty role into more of a generalist role and hopefully give them more career opportunities and greater breadth of experience and capabilities. ผมก็เลยถามต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับว่าแล้วไอ้คำว่า flexibility นะครับหรือ agility เนี่ยมันใช้ได้กับทุกแผนกจริงหรือไม่เพราะอย่าลืมฮะว่าบางแผนกนี่ก็อาจจะต้องทำอะไรที่มันมีความน่าเชื่อถือหรือช้าหรือเปล่าเขาบอกว่าได้หมดนะเขาบอกยกตัวอย่างเช่นอย่าง sales representative หรือว่า detail ยาเนี่ยนะครับอันนี้ผมเคยเป็นนะเซลล์ขายยาเนี่ยที่ให้ความรู้คุณหมอทั่วโลกเนี่ยเขาบอกตอนนี้กำลัง work from home อยู่จากมุมมองเชิงธุรกิจแบบเก่าเนี่ยมันก็ไม่ productive เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วควรจะไปวิสิตหมอแต่ก่อนเนี่ยผมวิสิตหมอตลอดนะแต่ตอนนี้เขาปรับเป็น virtual มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยไม่ใช่แค่ทำงานอย่างโดดเดี่ยวนะแต่ว่าทำงานกับ marketing ด้วยแล้วก็สร้างเป็นเขาเรียกว่าแทนที่จะไปวิสิต face to face อย่างเดียวหรือวิสิตแบบ virtual เองก็ตามทีเนี่ยเขาเปลี่ยนเลยครับเขาเปลี่ยนเป็นวิธีการคือทำ digital content ทำ media ทำ online educational sessions ขึ้นมาสิ่งเหล่านี้ปกติเซลล์เรปตอนที่ผมทำเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องทำขนาดนี้นะแต่อันนี้ต้องทำเพราะว่ามันต้องเปลี่ยน mindset เพราะวิธีการมันต้องเกิดขึ้นใหม่ๆเพราะเราไม่สามารถไปพบกับคุณหมอได้นะครับแล้วก็บอกว่าจากบทเรียนนี้นะครับเขาก็เลยเปลี่ยนความคิดเริ่มทำออนไลน์ educational session นะครับขึ้นมาช่วงที่เกิดการระบาดของโควิดรอบแรกนะครับสิ่งที่บริษัททำก็คือการจัดสัมมนาโดยเชิญแพทย์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญจากกรมควบคุมโรคมาบรรยายให้ความรู้ซึ่งเซสชั่นดังกล่าวก็ถือว่าได้รับความสนใจจากแพทย์ทั่วประเทศเป็นจำนวนมากครับ When COVID-19 happened here in Thailand, to protect our staff, we had them working from home. Now, today we have 50 sales representatives supporting doctors with medical education all over Thailand. And all of a sudden, they were working from home. From a business perspective, they weren't productive.But what we did is say, well, okay, these are all pharmacists, highly educated like yourself. What can we do with them? And actually, we just shifted our model from more of a physical interaction model to a virtual model. So our reps, instead of going out and seeing doctors and educating them, they were working with our marketing teams, developing digital content, digital media.Setting up virtual online educational sessions. So their role took a whole different turn. And actually, many of our sales reps were challenged in the fact that they were being asked to do things that they'd never done in the past. But because we have the mindset, because we have the culture of it's okay to try new things, it's okay to experiment, we don't have a hierarchical culture to say, no, that's marketing's job. You can't experiment there. We don't need your support.We all come together to solve for the same challenges. And therefore, we had different flexible squads set up. We had different people working on different things to solve for that. ประเด็นต่อมาที่เราคุยกันยังอยู่ในหัวข้อของ why อยู่นะครับเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่า Agile เนี่ยมันสำคัญเพราะว่ามันมาช่วยจัดการความซับซ้อนนะครับที่มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่คุณฟาริสยังพูดอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นเทรนด์ใหญ่ของโลกด้วยนะครับนั่นก็คือนอกเหนือจากไอ้ตัวสินค้าที่มันจะเพิ่มขึ้นและ SKU มันเพิ่มขึ้นมันซับซ้อนความต้องการนะครับของผู้บริโภคหรือเรียกได้ง่ายว่าคือผู้ป่วยอันนี้มันเหมือนเป็นตัวอย่างเคสหนึ่งที่คุณฟาริสเขาเล่าให้ฟังว่านี่คือความสำคัญของ Agile ครับหรือรัฐบาลเองก็ตามทีที่เป็น Third Party ที่สำคัญเนี่ยมันเพิ่มขึ้นด้วยเพราะอะไรครับเพราะประเทศไทยเนี่ยอยู่ในสังคมผู้สูงอายุแล้วเขาจำเป็นจะต้องมียาตัวใหม่ๆเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพในการมีชีวิตนะฮะอยู่ยังไงให้แข็งแรงระหว่างนี้ครับเราก็ต้องทำให้กลุ่มคนทำงานให้แข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างแข่งขันด้วยนะฮะนั้นมันก็จะเป็นแรงกดดันในเชิงเศรษฐกิจที่มันเหมือนกับฝากความหวังมาที่การแพทย์เพราะถ้าเราสุขภาพไม่ดีเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับแล้วเศรษฐกิจก็จะไม่พัฒนาได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองในมุมมองนี้ฮะก็จะเห็นเลยได้ว่านั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องรีบพัฒนาตัวเองฮะพัฒนาตัวเองอย่างไรในอีก3ปีข้างหน้าหรือ10ปีข้างหน้าAgile เลยเป็นหัวใจสำคัญที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นถ้าบริษัทอย่าง Roche เองอยากจะพยายามที่จะสร้างยานะครับที่มันซับซ้อนขึ้นที่มีหลากหลายขึ้นเพื่อตอบรับกับเทรนด์ในอนาคตก็คือสังคมผู้สูงอายุอันนี้คือ goal ถูกไหมฮะสิ่งที่เขาต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เพื่อรองรับอนาคต 3-10 ปีข้างหน้าคือ Agile นั่นเอง
ผมว่าเป็นเหตุผลที่น่าสนใจมากคุณลองคิดในมุมมองของตัวเองนะครับอุตสาหกรรมตัวเองมันมีเมกะเทรนด์อะไรดีมานด์อะไรในอนาคตที่คุณต้องการบ้างหรือตัวโปรดักต์ของคุณเองจะเพิ่มอะไรบ้างและAgileจะมาตอบโจทย์นี้ใช่หรือไม่ Also, when we look at the environment we operate in today, the demands of healthcare and the demands of governments are far more than they used to be. If you look at Thailand for the first time in its history in 2018 became an aging society. Yes. By 2040, a third of Thai population will be over the age of 65.Which will mean that, unfortunately, there'll be more people in Thailand with non-communicable diseases such as cardiovascular disease, diabetes, cancer. And we have to try and afford, as a government, we have to try and afford and pay for latest medicines to keep them, alive and healthy. At the same time, we have to invest in the workforce and make sure they're healthy and active. Now, that means that there'll be economic pressures on healthcare.And one of the ways that we want to try and manage this is from an Agile perspective is how do we also have that in our view? How do we also think about the challenges our customers are facing and make sure that we can, let's say, adapt and be more customer-centric? So apart from the complexity in our organization, we've wanted to become far more customer-centric and client-centric and really start trying to solve for the needs of the future and anticipate the healthcare and the trend in the market. And I would say this is what you have to do in any type of business.ประเด็นต่อมาครับเป็นประเด็นที่ผมสนใจมากๆนะครับนั่นก็คืออนาคตครับอนาคตของอุตสาหกรรมยาเนี่ย pharmaceutical industry มันจะเป็นยังไงเพราะถ้าเกิดเรารู้อนาคตได้คุณลองคิดภาพการลงทุนต่างๆถ้าคุณเป็นนักลงทุนนะครับหรือว่าในแง่ของโอกาสใหม่ๆที่จะใช้คำว่าเกี่ยวข้องกับ ecosystem นี้มันจะมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเหมือนกับอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นแล้วคุณก็สามารถที่จะทำ Facebook ทำแอปพลิเคชันอะไรไปอยู่ในนั้นได้ในมุมมองของ Roche นะครับมีดังนี้ครับอันที่1เขาบอกว่าคือ personalized healthcareมันจะกลายเป็นเรื่องจำเป็นจากที่เมื่อก่อนในเวลารักษาคนเนี่ยเรารักษาแบบแมสก็คือone size fits all นะครับยาตัวหนึ่งรักษาได้หมดทุกคนอนาคตเนี่ยทุกคนจะต้องการรักษาแบบ personalized นะครับอย่างเช่นโรงพยาบาลหลายที่เนี่ยเขายกตัวอย่างเช่นศิริราชเนี่ยเขาก็จะมีแอปให้เช็คนะครับว่าคุณหมอจะมาถึงกี่โมงตัวคุณเองเนี่ยจะได้ไม่เสียเวลาให้มารอนานก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีขึ้นอันนี้ในแง่ของการเข้าถึงบริการแต่ถ้าในมุมมองของ deep เลยในเรื่องของยาเนี่ยนะฮะเขายกตัวอย่างอันนึงเช่นคำว่า comprehensive genomic profiling มันคืออะไรฮะเดี๋ยวลองอธิบายยกตัวอย่างเช่นเรื่องของมะเร็งแต่ก่อนเนี่ยเวลามีคนเป็นมะเร็งนะก็จะถามว่าคุณควรได้ยาอะไรแต่ตอนนี้คำถามเขาจะเปลี่ยนครับเขารู้เลยว่ามันเกิดจากยีนเช่นมะเร็งเต้านมเนี่ยแบ่งได้เป็น4ประเภทมะเร็งปอดมี13 genetic mutation หรือการกลายพันธุ์13ยีนแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ครับอย่างแรกที่เขาจะต้องถามเนี่ยเขาจะถามว่า genetic mutation ไหนคือถามว่ามีการกลายพันธุ์ genetic ตรงไหนตัวไหนเพื่อที่จะสามารถที่จะ comprehensive genomic profile เพื่อหา mutation ที่เกิดขึ้นได้อย่างตรงจุดมากขึ้นซึ่งอันเนี้ยแต่ละคนก็อาจจะเกิดไม่เหมือนกันเปรียบเทียบครับคุณเป็นหวัดเนี่ยคุณไปหาหมอเนี่ยหมอก็จะรู้เลยว่าไข้หวัดแบบนี้คุณต้องรักษาด้วยอะไรแต่ในอนาคตก็จะถามละเอียดเพิ่มขึ้นถ้าโรคมันซับซ้อนมากขึ้นและยาที่ได้อาจจะได้ใน A ใน B ใน C อาจจะได้ไม่เหมือนกันนี่คือเทรนด์ที่เขามองเห็นนะครับอีกเทรนด์นึงครับเรื่องของ digitalization นะครับนี่ telemedicine นะครับพูดกันเยอะมากของโรสนี่เขามั่นใจมากนะเขาบอกว่าจริงๆมันมีมาเป็น10 ปีแล้วแต่โควิด -19 เนี่ยมันเร่งปฏิกิริยาทำให้เกิดขึ้นจริงเขาบอกมีคนเคยทำวิจัยครับว่าคนเนี่ยประมาณ 70% นะครับชอบprefer teleconsultation มากกว่าการไปโรงพยาบาลผมว่าคล้ายๆกับโลกของ e-commerce หรือว่าโลกอื่นๆนะสิ่งนี้มันจะเปลี่ยนโมเดลธุรกิจการแพทย์ไปโดยปริยายSales Representative หรือตัวแทนจำหน่ายเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลไหมครับต้องอยู่โรงพยาบาลไหมครับโรงพยาบาลยังจำเป็นอีกไหมครับในอีก10 ปีข้างหน้าอันนี้ต้องกลับมาทบทวนผมว่าก็ต้องไปดูว่าอันไหนจำเป็นที่ยังต้องมีอยู่เหมือนกับร้านค้า Brick and Mortar ก็ยังจำเป็นต้องมีอยู่โรงพยาบาลแก่นของมันคืออะไรจำเป็นแต่บางอย่างอาจจะสามารถ Digitalization ได้ถูกไหมฮะถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงครับการตัดสินใจของเหล่าทีมเซลล์ก็ควรจะเป็นระบบมากขึ้นนั่นหมายความว่าบุคลากรทั้งแพทย์และผู้แทนยาก็ควรจะมีทักษะด้านการวิเคราะห์ข้อมูลและมีกระบวนการคิดที่เป็นระบบหรือ systematic thinking มากยิ่งขึ้น If you look at COVID-19, yeah, we know some people get really ill from COVID-19. Right. Other people get COVID-19 and have no symptoms. Why? Yeah, because we're all different. Yeah, our bodies are different, our genetics are different. If we look at cancer,
Yeah, and this is where maybe the biggest advancements in personalized healthcare. We used to think that cancer was the disease of maybe the organ or even the cell. Yeah, so you'd say, she's got breast cancer, or he's got lung cancer, and we used to think, okay, it's just one disease. Today, what we know is that cancer is the disease of the gene, and we all have different genetic makeup. And therefore, if we look at breast cancer is not one type of cancer. Yeah, it's 3 or 4 different types of cancers. And if you were to look at lung cancer, in fact, there's 13 different types of genetic mutations. So if I were to advise your listeners and they were ever unfortunate enough to be diagnosed with cancer, the first question I would ask my doctor is what genetic mutation do I have? Because based on that genetic mutation would depend upon what therapy or what medicine you should get. Okay. So, and in the past, we didn't treat cancer that way. It was, you've got breast cancer, here is a medicine. Okay, I see. Let's hope it works. Okay. Today, you can go and get a comprehensive genomic profile. They will tell you exactly what type of genetic mutations that you have. Some companies, such as ourselves, we even use artificial intelligence and big data to predict which medicines may have a better impact for you and where you will get better outcomes, which helps provide the consultant, the doctor, with information personally tailored for you. Digitalization. But if you look in the hospital setting, they use telemedicine. So I'm sure many of your listeners have had a virtual consultation with a doctor from a different hospital. This technology has been around for about 10 years. We've just never used it because healthcare has never really needed to adopt it. Now it's needed to adopt it because of COVID-19. If you look at some of the Accenture surveys, Accenture is a global consultancy firm. 70% of patients are now saying, I would prefer a virtual consultation rather than going to a hospital. Really? 70%? Yeah, 70%. So that changes the whole business model in healthcare. Yes. In its entirety. And therefore, in the future, will our sales reps be going to hospitals? Maybe hospitals won't exist. Yeah, maybe clinics won't exist. So you need to think about those emerging trends and also the way that technology is being used. So, for example, I mentioned in cancer care, we're using algorithms and clinical decision support systems to help doctors with decision making. If that changes, then actually the influence of your sales team, of your medical education, becomes systematic. And therefore, in the future, the type of people you need in your organization might be more data scientists, more people with analytics. So these are some of the trends which will have a huge impact in healthcare. And therefore, you always have to really think about how you adapt your business model, your pipeline, your R&D investments to make sure that you're fit for the future. พอเราเริ่มเห็นภาพครับอนาคตของมันเนี่ยผมก็เลยถามไปว่าถ้าเรามองเทรนด์แบบนี้ที่เกิดขึ้นแล้วอะไรคือเกมเชนเจอร์ของธุรกิจโดยเฉพาะ Roche เนี่ยเป็นธุรกิจที่เรียกได้ว่าต้องทำมาค้าขายในนี้เนาะอะไรจะเป็นเกมเชนเจอร์คำตอบของคุณฟาริดเนี่ยบอกตามตรงนะสำหรับผมก็ต้องเซอร์ไพรส์แล้วผมก็ชอบมากคือคำว่า affordability เขาบอกว่าไม่ว่ายาจะดีแค่ไหนครับแต่ถ้าเกิดรัฐบาลหรือคนเข้าไม่ถึงยามันก็ไร้ค่าเรียกได้ว่าเทคโนโลยีมันจะล้ำแค่ไหนถ้ามันเข้าไม่ถึงประชาชนจริงๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเกมได้ผมว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับถามว่าเขาทำอะไรเขายกตัวอย่างเช่นตัวเขาเองเนี่ยต้องพาร์ทเนอร์กับรัฐบาลแล้วก็ช่วยพัฒนาประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลในการทำงานมากมายครับเช่นถ้ามองไปที่ลาวหรือกัมพูชาเนี่ยตอนนี้เขากำลังสร้างโรงพยาบาลกันอยู่สร้างมหาวิทยาลัยเพราะว่าเขากำลังเริ่มพัฒนาเนาะแต่ว่าในมุมมองคุณฟาริดเขาบอกว่าวิธีแบบเนี้ยมันอาจจะใช้ได้ใน 30-40 ปีที่แล้วแต่ตอนนี้สิ่งที่เขาควรสร้างมากกว่าจริงๆแทนที่จะสร้างโรงพยาบาลอาจจะสร้าง 5G ดีกว่าไหมคิดถึงโลก virtual ทำอย่างไรให้คนสามารถเข้าถึง healthcare ได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าโดยที่ไม่ต้องสร้างตึกก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะที่ผมว่าน่าสนใจมากนะทำยังไงให้คนเข้าถึงได้ไม่ใช่ทำแบบโมเดลเก่าเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับทีนี้ถามว่า Roche เขาทำอะไรเขามองเรื่องของ affordability อย่างไรแล้วเขาทำอะไรเพื่อเอาอาจารย์มาใช้น่าสนใจมากครับเขาบอกว่าปัจจุบันมันมีหลายโรคครับโดยเฉพาะโรค rare disease ต่างๆเนี่ยที่พูดตามตรงเนี่ยพอโรคมันน้อยเนาะคนเป็นน้อย
การลงทุนที่จะทำผลวิจัยหรือคุณหมอที่เฉพาะทางแบบเนี้ยมันก็มีน้อยพอมีน้อยมันก็ตามหลักเศรษฐศาสตร์ครับค่ารักษามันก็เลยแพงมากขึ้นคนก็อาจจะเข้าไม่ถึงพอเขามองกลับมาที่ไทยเนี่ยเขาก็คิดว่ามันต้องมีเครื่องมือทางการเงินมาแก้ไขเรื่องพวกนี้ได้ไหมทำยังไงครับบางโรคที่มันไม่ถูกครอบคลุมด้วยการรักษาขั้นพื้นฐานหรือสิทธิ์บัตรทอง30 บาทเนี่ยนะครับให้พวกเขามีสิทธิ์ในการเข้าถึงยารักษาโรคเหล่านี้มากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่ Roche ทำครับนั่นคือหัวใจอย่างหนึ่งของการทำ Agile นะครับคือการ partnership ก็คือ co-creation เขา partner กับ startup ประกันแบงค์นะครับเพื่อแก้ปัญหาต่างๆทำยังไงก็ได้ครับเวลาที่เขามาเจอกันเขาก็แค่คุยกันว่าจะทำอย่างไรนะครับที่ทำให้ประโยชน์ตกอยู่กับผู้ป่วยนะตกอยู่กับเนี่ย customer centricity โดยที่ไม่ยึดติดกับกรอบเดิมว่าฉันเป็นบริษัทอุตสาหกรรมยาขนาดใหญ่นะเธอเป็นแบงค์ขนาดใหญ่นะเธอเป็นประกันขนาดใหญ่นะมันมีโปรดักต์2อย่างที่เขาทำออกมาได้แล้วผมว่าก็เป็นโปรดักต์ที่ถ้าไม่มีAgileนี่เกิดยากมากนะแล้วก็เป็นโปรดักต์ที่น่าสนใจเช่นเขาพาร์ทเนอร์กับ KTC ก็เป็นผู้ให้บริการบัตรเครดิตนะครับลองคิดภาพนะคุณป่วยมาโดยโรคมะเร็งอะไรก็ตามทีเนี่ยแล้วค่ารักษามันแพงมากเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยคุณเข้าไม่ถึงถูกไหมฮะแต่เขาบอกว่าจะดีกว่าไหมถ้ามันมีโปรดักต์นี้ขึ้นมาคือผู้ป่วยสามารถผ่อนชำระโดยจ่ายดอกเบี้ยนะครับราคาที่สมเหตุสมผลและบางครั้งถึงขั้นว่า Roche จะช่วยจ่ายดอกเบี้ยในระยะแรกให้เลยช่วยให้เลยเพื่อให้คนสามารถที่จะเข้าถึงได้เพราะโรคส่วนใหญ่เหล่านี้มันรอไม่ได้มันต้องรีบเข้าไปรักษาทันทีนะครับทาง Roche เนี่ยเขาไม่อยากให้ผู้ป่วยเนี่ยต้องมาขายสินทรัพย์ต่างๆนะครับขายบ้านขายที่ดินเพื่อมารักษาเหมือนกับเราพยายามเริ่มต้นเร็วแล้วก็ยืดเวลาให้กับเขาก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากนะครับอีกโครงการหนึ่งนะครับตอนนี้ยังเปิดเผยชื่อไม่ได้ว่าร่วมกับแบงค์ไหนแต่เขาร่วมกับแบงค์ครับให้สินเชื่อครับแล้วก็เช่นกันครับทาง Roche เนี่ยเขาจ่ายดอกเบี้ยให้นะฮะเพราะอย่างที่เขาบอกว่ามะเร็งเนี่ยมันไม่ได้ใช่โรคที่น่ากลัวถ้าเกิดว่าเรารีบรักษาเร็วเราเข้าไม่ถึงเรื่องของรายได้นะที่จะมาจ่าย affordability เหล่านี้ Roche ก็ช่วยจ่ายให้นะครับโดยไปโคกับเนี่ยสถาบันทางการเงินต่างๆก็เป็นโปรดักต์นึงที่ช่วยแก้เพนพอยต์ต่างๆแต่ถามว่ามันเข้าเนื้อไหมล่ะผมว่าก็น่าสนใจนะเขาบอกว่าเข้าเนื้อฮะแน่นอนธนาคารก็เช่นกันถ้าในมองในธุรกิจก็อาจจะเข้าเนื้อในเรื่องของเชิง business ในเรื่องของตัวเลขนะแต่ถ้ามองอีกมุมครับมองในแง่ของการหาลูกค้าใหม่ๆล่ะครับนี่คือการสร้างกลุ่มลูกค้าใหม่นี่คือ new frontier เลยนะกลุ่มใหม่ๆเป็น new customer ที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสมารักษากับเราเห็นไหมฮะถ้ามองมุมนี้เขาจะได้กลุ่มลูกค้าใหม่ซึ่งมองในธุรกิจในเชิงระยะยาวเขาอาจจะได้จากคนกลุ่มนี้อีกเช่นกันแต่ตอนเริ่มต้นอาจจะต้องเหมือนกับเป็นคนที่กิฟต์ก่อนก็น่าสนใจครับในโมเดลนี้ครับ And one of the things we've done here in Thailand is really think about different partnerships. So we partner with startup companies, we partner with insurance companies, we partner with banks. We're trying to partner with some of the major hospitals here to solve for some of these challenges. And one of the things that Agile allows us to do, basically we co-create a lot. So actually, no, we don't have this arrogant attitude as a company anymore where, we know that's a problem, we know the solution. We'll just go and develop the solution. We take far more of a partnership approach. So we co-create. So we'll actually get patients in a room, we'll get doctors in a room, we might get insurance companies in a room together and we'll say, okay, can we really identify and understand what the problem is here? And then let's develop ideas. Let's create together. Be humble. Yeah. And essentially then it's always great as a business to surround yourself with people who are smarter than you. Yeah. Or people who provide a different perspective. So essentially the need was clear. The need was how do we help patients access money when they need it for their health? That was their need. So then then straight away we thought, well, okay, where do people get money from? So many people go and get a loan from the bank, or they use a credit card, or maybe they use crowdsource funding. Maybe they sell a house. And when we see this, they sell the house, they sell the car, they sell the possessions, they borrow money with it, this doesn't happen just because of cancer. This happens in lots of different diseases. So how do we give them different options? So we approached KTC and we approached other institutions. But actually what happens is you identify whether people have a like-minded mindset. Do people have a similar mindset than you? And what I would say about KTC is that they were very passionate about this. We're talking about health. We're talking about
improving outcomes for people. We're talking about giving them an option, right? This isn't giving them a credit card so they can go and buy nice clothes from M Quartier. This is around give them an option so they can, have better outcomes and survive cancer. So they also were not bothered too much around the interest rate. Yeah, so they won't say, okay, big Roche pharmaceutical company, we're going to charge a really high interest rate. It's a great business opportunity for them, because that was not the spirit of the agreement, right? We told them the patient stories, and we shared with them and invited them to see what we could see. And therefore, it was easy to reach a mutual agreement around KTC themselves taking some financial impacts and having a different financial products, and Roche taking a financial impact in the benefit of patients. So it's always around trying to find like-minded people for a cause that you're both mutually passionate in. เราคุยกันไปแล้วครับเรื่องความจำเป็นของ Agile หัวใจของ Agile แล้ว case study ที่ทาง Roche ทำไปแล้วนะครับทีนี้ผมมาคุยเรื่องที่เป็นค่อนข้างจะภายในองค์กรเขาบ้างเป็น individual มากขึ้นนะครับผมก็ถามเขาว่าผู้นำเนี่ยที่จะสร้าง Agile Journey เนี่ยแน่นอน Roche เขาเพิ่งเริ่ม2ปีที่แล้วเองเนี่ยมันมีบทเรียนอะไรที่พอที่จะแชร์ได้บ้างนะครับคุณฟาริสเนี่ยเขาเล่าถึงมุมมองของตัวเองก่อนเขาบอกว่าเขาไม่ใช่เป็นคนที่เข้ามาแล้วสร้างอาจารย์ในโรชประเทศไทยเลยแต่ว่ามันมีการเซตอยู่แล้วทำเหล่านี้ไปสักระยะหนึ่งแล้วเขาบอกว่าตอนที่เขาเป็นเด็กเนี่ยเขาชอบมองคนที่มีอายุเนี่ยนะหรือคนแก่นะพูดตามตรงเนี่ยเหมือนไดโนเสาร์ทำไมคิดแบบนั้นเนาะทำไมดูเชยจังเลยไม่เข้าใจแล้วก็เขาก็มองตัวเองว่าเมื่อเขาโตขึ้นมาเมื่อเขาอายุมากเข้ามาเนี่ยนะเขาจะไม่ทำแบบนั้นตอนนี้เขาเข้ามาโรชที่เข้ามาจอยเขาเพิ่งมาจอยไม่นานเนี่ยนะฮะเขาบอกเขามี2ทางเลือกอันดับที่1คือใช้อีโก้แล้วก็ประสบการณ์อันโชคโชนและบอกว่าไม่น่าเวิร์กเลยไอ้อาจารย์เนี่ยเพราะว่าอย่าลืมเขาอยู่ในประสบการณ์มาเป็น20ปีนะ2ครับก็อาจจะรู้สึกว่าอึดอัดสักนิดนึงแล้วก็มองว่าอะไรเวิร์กและอะไรไม่เวิร์กแล้วก็ค่อยๆปรับนะหมายความว่าเรามองช่วงแรกอาจจะงงๆนิดนึงแต่ให้ลองปรับตัวดูเขามี2ช้อยนี้ซึ่งแน่นอนก็ทุกคนก็ทราบดีไม่งั้นคงไม่มีเคสสตัดดี้มานะเขาเลือกช้อยที่2นะครับผมก็ถามเขาว่าแล้วในช่วงแรกที่เข้ามาเนี่ยเขาทำอะไรบ้างสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาบอกว่า3เดือนแรกที่มาเนี่ยเขาถามคำถามอย่างเดียวนะครับไม่ใช่เพราะอยากจะหาความผิดแต่เพราะอยากจะเรียนรู้แล้วก็จะได้เห็นว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคในฐานะองค์กรเนี่ยจะต้องอาจายแล้วก็ข้ามปัญหาเหล่านี้ไปให้ได้อะไรไม่เวิร์กก็ปรับหรือเปลี่ยนไปเลยแล้วเขาก็เล่าต่อว่าในฐานะผู้นำองค์กรเนี่ยแน่นอนครับคุณเนี่ยเป็นคนสร้างกลยุทธ์เนาะเป็นคนสร้างสตรัคเจอร์องค์กรอะไรต่างๆแต่ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วอย่างเงี้ยคุณจะ over protective ตัวเองไม่ได้เพราะสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องกล้ายอมรับว่าหลายอย่างมันอาจจะผิดคือตัวคุณเองก็ต้องมี mindset แบบนี้ด้วยนะครับคุณต้องถือว่าตัวเองอาจจะเป็นไม่ใช่แบบเดิมที่ผู้นำล้มเหลวไม่ได้คนไม่เคารพแต่จริงๆไม่ใช่คุณต้องเปลี่ยน mindset คุณต้องมองว่าผู้นำในยุคปัจจุบันที่มีความอาจายสูงเนี่ยจะต้องกล้าที่ยอมรับผิดพูดขอโทษถ้าเกิดทำผิดแล้วก็เริ่มลองทำสิ่งใหม่ๆเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยพูดขอโทษมากกว่าทุกคำนะในทุกๆวันเพราะถ้าเกิดผู้นำกล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองผิดพลาดสิ่งนี้ก็ทำให้พนักงานกล้าที่จะทำพลาดด้วยแล้วในสุดท้ายครับเราก็จะเจอในสิ่งที่เราถูกต้องเพราะเราเรียนรู้จากความผิดพลาดมาเยอะนั่นเองครับ And also we try to encourage ownership, and we empower people.So people might come to me with a problem, and I'll say to them, never come to me with a problem. Come to me with a problem and a solution. Yeah, and if they do that, then I say, okay, so go ahead and do it. And they might say, well, I've not got the experience. I don't know how to. Yeah, so then you have to think about, okay, how do I coach this individual? Yeah, how do I give them the space, the resources, the information that they need? Yeah, to help them.How do I have regular check-ins with them to see how they're doing? And I just think that in general, then you develop this culture of, really, let's say, collaborative working. You create a culture where people's opinions are valued. I think people hopefully come to work a lot more engaged. Yeah.And feel connected to what they do, and actually that they have an impact and a decision about the business, which is really important, and that therefore drives ownership as well. So that's really important from an agile perspective. สิ่งที่2ครับที่คุณฟาริสให้ความสำคัญมากคือเรื่องของการที่จะทำยังไงให้ hierarchy หรือระดับขั้นเนี่ยมันหายไปนะครับเขาก็พยายามครับเพราะว่าสังคมไทยแน่นอนนี่มันเป็นปัญหาใหญ่อยู่แล้วเนาะ
กระตุ้นครับให้คนเนี่ย challenge หัวหน้าเพราะถ้าไม่ challenge ก็แปลว่าคุณไม่ได้คิดแค่ทำตามเขาก็พยายามบอกว่าเขาอยากให้ทุกคนchallenge แต่ว่าทุกท่านฟังก็คงจะรู้ว่ามันยากนะหลายครั้งเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะ challenge หัวหน้าหรือบางครั้ง challenge แล้วหัวหน้าอาจจะว่ากลับอะไรก็ตามทีสิ่งที่คุณฟาริดทำเขาบอกว่าเขาพยายาม encourage ความเป็นเจ้าของไอเดียคือ empower คนนะครับเวลาคนเข้ามาหาเขาด้วยปัญหาเนี่ยเขาจะพยายามจะบอกไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยว่าอย่ามาหาผมด้วยปัญหาแต่จงมาพร้อมโซลูชันหรือทางแก้ควบคู่กันเพราะถ้าเข้ามาแบบนี้ครับผมก็จะบอกว่าให้เขาทำเลยหลายคนเนี่ยจะกลัวไม่กล้าทำอาจจะขาดประสบการณ์อะไรต่างๆก็ตามทีแต่ว่าคุณฟาริดบอกว่าไม่เป็นไรอะงานหลักอย่างหนึ่งของหัวหน้าหรือผู้นำเนี่ยจะต้องคิดว่าจะช่วยโค้ชเขายังไงคือไม่ได้บอกว่าจะต้องทำอะไรนะคือให้เขาหาโซลูชันด้วยตัวเองแต่ในมุมมองของผู้นำเนี่ยควรจะเป็นแค่โค้ชยังไงในแง่ของประสบการณ์เรามีอยู่แล้วโค้ชยังไงให้สเปซเขาในการทำงานให้รีซอสนะครับต้นทุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินทุนเวลาหรือทีมงานคุณให้เขายังไงแล้วคุณต้องเช็คกันแค่ไหนนะครับหรือเอามามอนิเตอร์กันแค่ไหนเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้ไฮรักีมันหายไปเพราะตัวคุณเองไม่ได้ลงมือทำเองแล้วก็ไม่ได้เป็นคนนำเสนอโซลูชันนั้นเองด้วยแต่คุณแค่เปิดพื้นที่แล้วก็สนับสนุนเขาในทุกๆรูปแบบนะครับแต่ผมก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าพอคุณฟาริดบอกเนี่ยผมเชื่อว่าจริงๆเรื่องของอาจารย์สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันอาจจะได้เฉพาะคนที่อยู่ใกล้ๆเขาอะสมมติล้อมรอบเขาประมาณ20 คนใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดพนักงานอื่นๆนะระดับโอเปอเรชั่นที่อาจจะไม่ได้เจอเขาเลยในรอบเดือนเนี่ยจะอาจารย์ได้ยังไงเขาจะกล้าได้ยังไงคุณฟาริดตอบอย่างนี้ครับเขาบอกว่าใช่ครับอันนั้นเห็นด้วยเลยแต่การจะทำให้คนระดับที่อาจจะไม่ได้อยู่ในระดับ C level หรือระดับที่เป็น manager เนี่ยได้มีความรู้สึกมีส่วนร่วมเนี่ยหัวใจสำคัญคือคำนี้ครับ decision making คือการตัดสินใจต้องให้อำนาจหรือสิทธิ์ในการตัดสินใจเป็นลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนอาจารย์จะต้องผลักดันการตัดสินใจไปจนถึงคนระดับล่างสุด empowerment คือกุญแจฟังดีๆฮะไม่เหมือนกับข้อเมื่อกี้นะข้อเมื่อกี้คือคุณ encourage แน่นอนผู้นำจะต้องมีความ encourage คนผู้นำจะต้อง empower ผู้นำจะต้องมีการทำให้เขาเนี่ยกล้าที่จะ challenge แล้วก็โค้ชเขาแต่นี่มันเป็นระดับเชิงโครงสร้างเลยฮะโครงสร้างของการตัดสินใจคุณลองคิดภาพโครงสร้างองค์กรของคุณพนักงานระดับเล็กที่สุดของคุณมีอำนาจในการตัดสินใจมากน้อยแค่ไหนอันเนี้ยคุณต้องไปออกแบบเพราะถ้าคุณให้อำนาจการตัดสินใจเขาน้อยเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอำนาจอะไรเลยคุณฟาริดอธิบายต่อว่าการตัดสินใจบางอย่างเป็นของเขาเช่นสิ่งที่จะกระทบภาพลักษณ์องค์กรหรือกระทบงบการเงินอย่างใหญ่หลวงแต่ถ้ามันเป็นเรื่อง marketing campaign การสร้างโซลูชันใหม่ให้กับลูกค้าหรือผู้ป่วยคุณฟาริดบอกว่าตัวเขาเองไม่แตะเลยไม่ใช่ไม่แตะครับไม่เข้าประชุมด้วยแน่นอนหนึ่งเขายุ่งเกินครับเพราะว่าเขาอยากให้ทุกคนนั้นมีอำนาจในการตัดสินใจเราแค่อยากรู้ผลลัพธ์ของการลงทุนนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือมี cross functional team ที่มีการวัดผลเพื่อเข้าไปช่วยทีมอื่นๆเขาทำงานเป็นรอบครับ90 วันเพราะว่า90 วันอาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมเนาะเกิดปัญหาก็จะต้อง adapt ให้เร็วต่อการเปลี่ยนแปลงก็คงจะมีทีมลักษณะแบบนี้ทีมเหล่านี้ครับนะเขาเรียกทีมนี้ว่า enabling team enabling team ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยตัวคุณฟอริสเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งชื่อนี้ดีฮะชื่อนี้ไม่ได้บอกว่าเป็น leadership team ปกติพอพูดว่าเป็นleadership team ผู้บริหารคนก็จะกลัวใช่ไหมแต่เขาใช้คำว่า enabling team ความหมายก็ตรงตัวคือเขาต้อง enable ทีมอื่นนะฮะเป็นเหมือน cross functional team เฉพาะกิจขึ้นมาที่ไปคอย enable ทีมอื่นๆทำงานเป็นรอบๆ90 วันเขาบอกว่าทุกฝ่ายมีความรับผิดชอบของตน enabling team ก็เช่นเดียวกันสิ่งที่เขาทำก็คือ stand up meeting กันทุกวันเพื่ออัปเดตกันและกันในพื้นที่ที่ทุกคนเดินผ่านไปผ่านมาและทุกคนสามารถมาเดินดูงานของเราได้ดูได้ว่าใครทำอะไรและหากทำได้เราก็จะไม่เข้าไปยุ่งเลยยกเว้นว่างานที่เราต้องทำเราจึงจะยื่นมือเข้าไปก็เหมือนเป็นทีมพิเศษขึ้นมาที่จะได้สอดส่องนะครับว่าตอนนี้อำนาจในการตัดสินใจของแต่ละทีมนะครับที่เราปกติเราอาจจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างและพยายามที่จะไป enable เขานะครับSo, for example, my enabling team, we call it enabling team because we're there to enable our people. We don't call ourselves a leadership team. Enabling team. Okay. So we enable people to be awesome for patients. That's what we say is our remit. One of the principles is that we're asking everybody else to work in different ways. So we ask them to have daily stand-ups. We ask them to have a Kanban board, have a set of backlogs. Now, as an enabling team, we also have the same.So every morning at 8:45, we have a daily stand-up.
and we update each other as enabling team, and we do that, and we've been trialing that now for the past couple of months. We have an area in our office which is open. Anybody can hear us, what we talk about. They can come and look at our business priorities and what we're trying to do that sits above the squad. So we never interfere. We have two different decision makings. We say, is this something that a squad could be doing? And if it is, we don't touch it. Yeah. If this is something only we uniquely can do as leaders, it might be a cross-cutting initiative. It might be something that's touching multiple parts of the business. Then we do that. So and that's transparent for everyone to see. So as an enabling team, we role model those behaviors that we expect to see in the rest of the organization. มาถึงพาร์ทท้ายๆแล้วครับแล้วผมว่าเป็นพาร์ทที่จริงๆตัวผมเองก็ยังไม่มีคำตอบนะแล้วก็เลยต้องอาศัยคุณฟาริดช่วยตอบนะว่าคำว่า Agile หรือ Agility มันวัดผลยังไงหรอแน่นอนวัดผลด้วยรายได้หรือ Product มันอาจจะไม่ได้นะมันจะวัดได้ยังไงว่าเรามาถูกทางหรือวัดยังไงว่าโอเคเราควรดำเนินการแบบนี้ต่อไปสิ่งที่เขาตอบน่าสนใจเขาบอกว่าต้องวัดด้วยคำว่า Momentum ครับเขาบอกว่าถ้าคุณมองแค่ยอดขายนั่นเป็นแค่หนึ่งมุมวัดแค่ผลงานก็ไม่ได้เหมือนกันนะต้องมองไปที่ทิศทางครับว่าทิศทางที่เราทำนั้นมันมีโมเมนตัมที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ขององค์กรของเขาหรือเปล่าเขายกตัวอย่างเช่นไอ้ที่ตัวบัตรเครดิตของ KTC ที่เขาทำกันเขาบอกนี่มันคือมันเหมือนกับเรากำลังจะมี develop healthcare ที่ดีมากเลยนะครับนั่นคือโมเมนตัมที่ดีนะฮะหรือว่าการที่เขามีแพลตฟอร์มเรื่อง crowdfunding นะครับ crowdfunding ในการรักษาอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนตัมหนึ่งนะครับหรือว่าในแง่ของดิจิทัลเนี่ยเขาไปโคครีเอทกับ Thailand Cancer Group นะกับผู้ป่วยเพื่อสร้างแพลตฟอร์มให้ผู้ป่วยเข้าถึงข้อมูลแล้วก็ทรัพยากรที่จำเป็นนะครับหรือว่าเขาไปทำแฮกเกอร์ตอน2อันเป็นพาร์ทเนอร์กับชุมชนสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยคือสิ่งที่เขาพยายามจะเล่าเนี่ยนะครับเขาพยายามจะบอกว่าเนี่ยคือโมเมนตัมสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยครับมันเพิ่งเกิดขึ้นไม่ถึง1ปีเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันคือโมเมนตัมคือมันมีความคืบหน้าไปอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องสอดคล้องกับกลยุทธ์สอดคล้องกับแนวทางหรือวิชั่นที่เขาควรจะไปเขายังบอกว่าเขามีพาร์ทเนอร์กับภาครัฐอีกมากมายนะครับนี่แหละฮะคือโมเมนตัมดังนั้นโมเมนตัมในมุมมองของเขาคือการที่คุณเริ่มเห็นโปรดักต์ใหม่ๆหรือเห็นผลลัพธ์อะไรบางอย่างมันอาจจะไม่ได้วัดผลได้ในระยะเวลานั้นหรือว่าสามารถที่จะโอ้โหเป็นที่1ในตลาดแต่มันเป็นโมเมนตัมที่น่าสนใจนี่คือการวัดผลของเขาครับ I get asked this all the time, and in fact, I ask this of the global organization. How do we manage agility? What I would say is I look for in my organization, do we have momentum? Momentum. Yeah. And what I mean by that is that, if you, for example, your sales results aren't looking great, that's only one measure. That measures velocity, measures speed. But are we doing the right things, and do we believe we're on the right track? And that for me is the momentum. And what I see in my business today and with the people, I see we have great momentum. So if we look at the alternative financing solutions for patients, and I mentioned the partnership with KTC, we have great momentum. We will soon launch the healthcare loan. We have an agreement with one of the biggest insurance companies in the world in Thailand to provide an insurance premium for cancer. Yeah. So this is essential. And now we're looking at crowdsource funding platforms, yeah, and how to raise money in different ways. I've got great momentum there. Yeah. A year ago, we didn't have any of that. So we've got really great momentum. And then if I look at other aspects of the business and we look at digital, so how we are in digital, a year ago, we weren't doing anything digitally, nothing differently. Today, we co-created with the Thai Lung Cancer Group and with some patients to develop a platform that helps patients here in Thailand with lung cancer go and access resources and information and have it connected to their own community. Yeah. Now, that never existed a year ago. We're also going to be introducing a really amazing device to improve vision for people with vision loss, for patients with diabetic retinopathy or age macular degeneration, that really helps people see again. We also have had 2 hackathons last year where we went to a startup community and partnered with Rise, and the call out there to the startup community was
how do we develop a patient platform that can help provide let's say peer groups and networks for patients to share stories? How can they access information? How can they access different alternative financing and create a community of practice like a LinkedIn for patients? Yeah. And we incubate, and today we've got a partnership with a company, a startup called Agnos, that we're seed funding, so we're providing some funding, and we are also incubating as well. So we'll provide our business knowledge to help them become successful. A year ago, nothing. So we have really good momentum. And if I look at our partnerships with government, we have, now being asked, can we facilitate and chair some of the committees? Because they value us as a partner. They value they ask us to do sometimes use sprint methodologies, which we have from a Agile perspective. So when I look at our interaction with people who at one time didn't trust us because they didn't really think they were that customer-centric, we didn't really care about the things they cared for, today they're asking us to be partners. So we have momentum. so that's my super momentum, I think. So that's my measure. สุดท้ายครับผมถามว่าพูดข้อดีมาเยอะมากเลยมีข้อเสียไหมครับอาจายซึ่งเป็นคำตอบที่ผมชอบมากนะฮะเขาบอกว่าแน่นอนอาจายไม่ใช่สำหรับทุกคนเพราะถ้าคุณมีอาจายครับสิ่งสำคัญที่สุดที่มันจะหายไปฮะมันจะผ้าเลือนมากซึ่งผมเห็นด้วยมากคือ job description ครับมันจะไม่ชัดเจนใครเป็นเจ้าของโปรเจกต์นี้ทำงานถึงเวลาไหนไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างพลาดเลยเพราะคุณต้องปรับตัวตลอดเวลาถูกไหมฮะหรืออย่างหนึ่งครับผู้นำเองก็ต้อง challenge ตัวเองเยอะมากเพราะว่าประสบการณ์ที่ตัวเขาเองมีถึง20ปีเนี่ยมันต้องใช้คำว่าวางเอาไว้เลยห้ามคิดว่าทำแบบนี้แล้วมันจะเวิร์กต้องมีเรื่องของ trust นะฮะความน่าเชื่อถือต้อง empower ต้อง be humble หรือว่าถ่อมตัวต้องไม่เป็นไดโนเสาร์แน่นอนสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราจะต้องแค่คำว่าท้าทายตัวเองแล้วก็เปลี่ยนตัวเองตลอดแล้วเขาก็ยอมรับครับว่ามันมีบางคนบางประเภทที่ไม่เหมาะจริงๆแล้วก็เขาก็สูญเสียคนเก่งๆไประหว่างทางแต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนเหล่านั้นอาจจะไม่แมทช์กับ culture แบบอาจารย์ก็เป็นไปได้ครับ I'll be very authentic about this. I think what you sometimes you lose people because Agile isn't for everybody. I think people have to work in a very different way. Some people don't like working like that. I'll be really transparent. And some people have left Roche and said, I just can't work like this. It's not for me, which is fine, because I respect that decision, but those aren't the people that you want in the future of your organization when you see this as essential. Right. So that's one of the downsides. And then I just think that as a leader, anyone leading a company, you have to really challenge yourself because at times, I have 20 years of experience and I think to myself, that's not going to work, or I would have done it like this. But you have to trust and empower people, and sometimes you have to let people try, and sometimes you have to, be humble enough to realize you don't always have all the solutions and answers. And it comes back to, you don't become a dinosaur, right? So, and that reinvention of yourself as a leader, it feels uncomfortable. สุดท้ายครับผมก็ให้เขาช่วยฝากนะครับในฐานะผู้นำประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ยให้คำแนะนำกับหลายๆท่านที่ฟังอยู่ในที่นี้ว่าจะทำยังไงที่จะมีวิธีคิดแบบอาจารย์ได้เขาบอกสำคัญที่สุดก็คือต้อง motivate ตัวเองนะอย่างเช่นของเขาเนี่ยเขาจะ motivate ตัวเองด้วยกันมองความสำเร็จของสังคมที่สังคมได้รับนะครับหรือความสุขของทีมนะครับแล้วก็ต้องมองการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมันเป็น continual evolution นะครับคือไม่ใช่ว่ามันหยุดซึ่งผมว่านี่มันสอดคล้องคำว่า growth mindset นะคือทุกอย่างมันยังไม่จบมันเป็นกระบวนการนะครับเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยของความสำเร็จของ Roche แล้วเขาก็ยังบอกว่าคำแนะนำสำหรับธุรกิจที่มีความซับซ้อนนะอย่างเช่น Roche เองเนี่ยแล้วก็ต้องการเป็น customer focus เนี่ยต้องการทำให้เสียงลูกค้าเข้ามาถึงองค์กรอย่างแท้จริงเนี่ยหรือว่าอยากจะสร้าง flexibility speed อะไรต่างๆเนี่ยAgileคือหัวใจเลยสามารถลองนำไปปรับใช้ได้แต่ก็อย่าเพียงแค่พูดครับอย่าแค่พูดว่าทำAgileอย่าแค่พูดว่าจะทำไอตัวพวกปรัชญาคันบันทำสปรินต์อะไรต่างๆแล้วคุณคิดว่ามันสำเร็จแล้วจริงๆไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดครับคือคุณต้องเปลี่ยน culture วัฒนธรรมองค์กรสิ่งสำคัญที่สุดครับคุณต้องเปลี่ยนโมเมนตัมสิ่งสำคัญที่สุดครับคุณต้องใช้ความเป็นผู้นำไม่หยุดเรียนรู้นะครับแล้วก็พยายามที่จะสร้างโมเมนตัมใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะจุดประกายให้ตัวเองเนี่ยเดินไปต่อแล้วท้ายที่สุดครับคำว่าAgileคือ infinite journey ครับมันไม่มีวันจบคุณต้องทำอย่างต่อเนื่องครับ
So I go and try and release my stress. But what motivates me is when I see really what we're trying to do and the successes we have for society and for patient, because they might, especially in times like today, where business is hard, and you want to try and get more out of your organization, more of your workforce, to achieve more things, and do that faster. Then Agile is a really good approach to that. But you have to really jump 2 feet in. You can't play Agile. You can't call yourself Agile, set up a structure and have some Scrum Masters and do some sprints and use Kanban and think you've achieved it all. You have to ultimately change the culture, and you have to look at yourself as a leader and really learn all over again. Yeah. And that kind of, and that's also really difficult. You know, you have to go and re-educate yourself, re-educate your organization, and that feels uncomfortable. So it's a journey, and you have to look for those, let's say, like I look for momentum, you have to look for those sparks which keep you going. Yeah. But I would say that not all industries need it. But I would definitely say if you want to be truly customer focused, if you have rapid life cycles of products, that you want to bring to market very quickly, then Agile is a really great way of doing that. And it's infinite or endless journey that you can stop. Thank you. Thank you, Ken. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Thank you very much. Thank you. And that's the secret sauce. ถ้าคุณชื่นชอบ The Secret Sauce เอพิโซดนี้นะครับก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆคุณต่อด้วยนะครับและคุณยังสามารถติดตาม The Secret Sauce ได้ใน Spotify, SoundCloud, Apple Podcast, Podbean, Joox, YouTube และ Podcast Player ที่คุณใช้อยู่นะครับและอย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage The Secret Sauce เข้ามาติชมเข้ามาพูดคุยกับผมได้เลยนะครับ